เอาเข้าสวัสดีผู้ชมนะวันนี้กันเลยฟาคายซีสเปเชียลพาร์ท 2ก็ไม่มีพาร์ทหรอกมั้งวันนี้จะมาเล่นด่านไพเรตด่านเอาพอร์ตอีกอะแบบคราวที่แล้วนี้เปิดมาก็อะไรเนี่ยให้ลูกซองเราโอ้โหอุ้ยอันนี้มันแจ็คสเปโร่อุ้ยยังเดี๋ยวสับหัวแตกเลยชื่ออุ้ยมีทางไปด้วยมาอมตะหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ตายก่อนแหละไอ้นี่ไปครับยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายนี่อมตะครับโอ้โหอย่าให้มันเรื่องอะไรให้มันยึดเรือเราได้เดี๋ยวถ้าขับได้ที่แบบโคตรเตะขับมันคืออะไรไม่รู้จักเลยไหนวะเดี๋ยวปืนมีแค่นี้เหรอโหนะครับปืนแค่นี้ก็สามารถที่จะจัดการเจออะไรปืนไม่มีเลยนอกจากลูกซองก็คือลูกซองยิงนัดเดียวนี่กระเด็นไปยัน3 โลกเลยเดี๋ยวนี่กระโดดยิงไม่ถ่ายโอ้เดี๋ยวสเตลคิวแม่โอ้โหไม่สเตลแล้วชีวิตนี้ขาดหวานไม่ได้ไอ้นี่มันมินิกันนี่ว่าเครื่องยิงลูกระเบิดเต้บเลยครับเต้บเลยใครมินิเต้บเลยมาเอเคโอ้โหเรานี่มันชีวิตติดไฟครับเราจะต้องหนีแล้วโอ้โหหยุดติดได้แล้วเอาไปโอ้ยเก่งจังเก่งนะครับนี่สเตลได้เป็นเปล่ามาพระเอกที่ดีจะต้องวิ่งชนวิ่งกระโดดและยิงนี่ถอยไปเนี่ยสุดไม่อั้นไว้300ก็ยังดีจัดไปชิ้นใหญ่ไฟกระพริบแบบอยู่ไหนหลบพี่ไม่ได้หรอกไปซะเด้ตายก่อนดีมากครับโอ้ยตัดกระดิ่งได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ด้วยเลยชีวิตชั้นล่างมีอะไรนี่มันของในเรือแบบโอ้โหนี่ปืนใหญ่แล้วเนี่ยโอ้ถ้ามีคาเคนนี่แบบสมจริงมากเลยนะสมจริงมากถ้ามีคาเคนโอ้โหถูกเขาเผาขอโชคถูกไฟเผาไม่ใช่ไฟเผาขอโชคดีเด้ไม่ต้องคิวแล้วสับเลยครับเละไม่ต้องห่วงวันนี้แหละไม่มีปืนหรอเฮ้ยมีปืนให้เราแล้วโว้สุดยอดครับผมจองไอ้ปืนนี้เลยครับใช่ปะวะไม่ใช่ขออันนี้ไม่ถูกสักทีวะอันนี้ขออันนี้มาครับแล้วก็ปืนนี้เหรอไม่ชอบครับผมชอบอันนี้แม่มาสเฟียลเลยแล้วก็อันนี้ขอไม่ใช่อันนี้ขอเป็นเนี่ยลูกดอกครับมาแรกคราวนี้กระสุนมีเพียบครับกลัวอะไรครับมาอยู่ไหนกันเนี่ยเอาตายกันหมดเลยอยู่ไหนเขาอยู่ข้างบนเปล่าไม่มีให้เราทำอะไรต่อข้างล่างหรือเปล่ามาถึงแล้วเจอแล้วฮัลโหลเอาเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นตรงนี้ตัวหนึ่งยังอยู่เปล่าโอ้นี่มันจะระเบิดแล้วไม่อยู่แล้วตอนนี้โอ้โหจังหวะที่โอ้โหเราต้องถอยเรือก่อนถอยแล้วครับตอนนี้อันนี้มันเรือแล้วใช่ไหมเฮ้ยแล้วก็เอาของอีกรูทเย่เงินได้400เอาไปใช้ในมิชชั่นหลักได้หรือเปล่าใช้ได้ที่เต้เลยเดี๋ยวมีระเบิดป่ะระเบิดไม่มีน่าเสียดายนะระเบิดไม่มีมาเดี๋ยวนี่ไงเจอแล้วนี่ไม่ต้องมีระเบิดเลยครับโมโนโทเดี๋ยวจะเก็บไงล่ะเฮ้ยออกไปจะเก็บโอเคได้โมโนโทแล้วมาเสร็จแน่วันนี้ไม่รอดครับเดี๋ยวปาเลยชื่อเด้อันที่2ไปครับ
อะไรอยู่ข้างล่างวะตัวอะไรวะน่ะปลาหรืออะไรไอ้ปลานี่มันใช่ไอ้ที่เราเอาปลาหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ละเดี๋ยวอะไรเอกเดี๋ยวอยู่ไหนกันไม่หมดไปกันไวจังวันนี้โหเมื่อวานนี้ตั้ง15 นาทีเลยวันนี้แป๊บเดียวเองก็ไม่น่าเลยครับเดี๋ยวอยู่ไหนกันผมว่ามันยังไม่หมดนะมันน่าจะมีอีกอ่ะลองไปดิเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วมาเชื่อไม่รอดหรอกโอ้เพแกนมินนอนตายอยู่ข้างในเฮ้ยมีอะไรให้เก็บบ้างโอ้โหนี่มันแผนที่โจรสลัดนี่นาปืนอะไรโอ้เอเคทั้งนั้นเลยครับใครเขาจะไปเอาเรามันไม่เทพเดี๋ยวดีโหลดก่อนเฮ้ยปืนนี้แหละเทพแล้วไปแล้วตอนนี้โอเคหมดแล้วเดี๋ยวผมว่าในห้องนี้มันจะต้องมีอะไรอีกแน่นอนนะมั่นใจ100%ยิงระเบิดแล้วแกต่อแก้วไปนี่ไม่แตกสักทีวะไม่แตกด้วยแก้วมาทางนี้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงมาทางไหนดีไม่เจอเลยเขาบอกมีศัตรูอยู่เดี๋ยวอยู่ไหนไม่มีครับตรงนี้น่าจะอยู่ข้างล่างนะโอ้ยตาลายกันเลยทีเดียวเล่น FPS อยู่ไม่รอดโอ้ยไม่มีเว้ยทางนี้ไม่มีทางไหนอีกแล้วทางไหนวะเนี่ยมาเราจะมายิงเรือตัวเองฉลาดจริงๆเลยระเบิดเรือตัวเองทิ้งโหเราจะยึดเรือลำนี้แล้วเรือลำนี้เป็นของเราลำนู้นทิ้งแม่งครับอย่าสนใจมาเสร็จเดี๋ยวแล้วก็เสาแม่เรือนี่อย่างไฮเทคเลยมีเสาได้ผมว่ามันน่าจะยิงเสาทิ้งนะน่าจะใช่นี่ปะสัญญาณเตือนภัยแปรไปรอดอะไรเนี่ยเฮ้ยข้างบนเราต้องขึ้นไปข้างบนนี่ไงมาจับขึ้นไปครับจับถึงยังโอเคเรียบร้อยข้างบนมีอะไรอีกครับเอาข้างบนไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อตายจบเรียบร้อยมันไม่หล่นนะโอเคครับ Objective Complete Output Liberate Continue อีกแล้วคุณชอบคุณไม่ชอบมีไลค์มีดีไลค์มีสคริปต์แรตติ้งเอาอะไรดีเราต้องให้สคริปต์ดิครับเราจะเล่นทำไมมาโอเคครับเดี๋ยวกลับก่อนแม่วันนี้ก็เรามาเล่นแบบบรอเซอร์นะครับผมแมปที่คนเขามีแมปที่เขาสร้างกันแล้วเรามาเล่นกันต่อนะโอเคก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์นะเกมสำหรับวันนี้ซิลเกนิกเดย์เจอกันครับ